มีของบางอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันจนวันหนึ่งเราเลิกสงสัยว่ามันมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรในสนามเด็กเล่นของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่เมืองอันซันประเทศเกาหลีใต้มีรถเข็นคันใหญ่คันหนึ่งถูกจอดทิ้งไว้ที่มุมสวนมันไม่ได้ถูกซ่อนไว้ในโกดังไม่ได้อยู่ในตรอกหลับตาคนแต่มันอยู่กลางพื้นที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้บ้านผู้คนอยู่ใกล้เด็กๆและอยู่ตรงนั้นนานถึงหลายปีสำหรับคนในละแวกนั้นรถเข็นคันนี้ค่อยๆกลายเป็นเหมือนม้านั่งเหมือนเสาไฟเหมือนของธรรมดาในสวนที่ไม่มีใครตั้งคำถามจนกระทั่งวันหนึ่งอุบัติเหตุเล็กๆของเด็กคนหนึ่งทำให้สิ่งที่ถูกลืมมานานถูกเปิดออกมาอีกครั้งและข้างในนั้นคือความจริงที่ไม่มีใครเตรียมใจรับได้สวัสดีทุกคนนะคะที่นี่เคครามไทยเจอร์นอลค่ะวันนี้ยูนามาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งคดีที่เริ่มต้นจากรถเข็นเก่าๆหนึ่งคันแต่สุดท้ายมันพาเจ้าหน้าที่กลับไปเจอเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยพยายามหนีจากชีวิตอันเจ็บปวดก่อนจะหายไปจากโลกนี้อย่างเงียบงันคดีนี้เกิดขึ้นที่เมืองอันซันและในเกาหลีใต้มันถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในคดีที่ทำให้ผู้คนตั้งคำถามว่าบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกซ่อนไว้ไกลตาแต่อาจเป็นสิ่งที่อยู่ต่อหน้าทุกคนโดยที่ไม่มีใครมองมันจริงๆรถเข็นคันนั้นถูกคลุมด้วยผ้าใบสีดำและจอดอยู่บริเวณมุมหนึ่งของสนามเด็กเล่นในกลุ่มอาคารอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งของเมืองอันซันส่วนหนึ่งเพราะผู้คนคิดว่ามันคงเป็นของใครสักคนและในสังคมที่ผู้คนพยายามไม่ก้าวก่ายของผู้อื่นรถเข็นคันนั้นจึงถูกปล่อยไว้แบบนั้นวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าจนเวลาผ่านไปเป็นปีแหล่งข้อมูลภาษาเกาหลีบางส่วนระบุว่าเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันที่ 6 กรกฎาคม 2011 ในวันนั้นคุณคิมผู้ดูแลอาคารสูงอายุได้รับโทรศัพท์จากชายคนหนึ่งชายคนนั้นบอกว่าลูกสาวของเขาไปชนกับรถเข็นในสนามเด็กเล่นและได้รับบาดเจ็บเขาถามคุณคิมว่าทำไมถึงยังไม่เอารถเข็นคันนี้ออกไปคุณคิมตอบว่าพวกเขารอเจ้าของมาเอาคืนมานานแล้วเพราะคิดว่าอาจมีใครสักคนต้องกลับมารับมันแต่ปลายสายไม่พอใจเพราะคำอธิบายแบบนี้ถูกพูดซ้ำมาหลายครั้งในเกาหลีใต้รถเข็นลักษณะนี้มักถูกใช้โดยผู้สูงอายุที่เก็บของรีไซเคิลคนเหล่านี้เดินไปตามย่านต่างๆเก็บของที่พอขายได้แล้วนำไปแลกเป็นเงินสำหรับใช้ชีวิตผู้ดูแลอาคารจึงลังเลที่จะทิ้งรถเข็นเพราะเขาคิดว่าเจ้าของอาจเป็นคนยากลำบากและวันหนึ่งอาจกลับมาเอาของของตัวเองแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่มีใครมารับไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของและเมื่อเกิดอุบัติเหตุกับเด็กคุณคิมจึงตัดสินใจว่าถึงเวลาต้องจัดการกับรถเข็นคันนี้แล้วเมื่อมีการตรวจสอบก็พบว่ารถเข็นคันนี้เคยเกี่ยวข้องกับชายคนหนึ่งต้นฉบับเรียกเขาว่าจุนหรือจอนเขาไม่ใช่คนไร้ชื่อในชุมชนตรงกันข้ามเขาเคยเป็นคนที่สังคมรู้จักในภาพจำของหลายคนเขาคือชายที่ช่วยเหลือผู้พิการแจกอาหารพาไปพบแพทย์และยังมีรถสำหรับพาผู้พิการออกเดินทางไปด้วยกันเขาเคยปรากฏตัวในสื่อจนผู้คนจำนวนหนึ่งจดจำเขาได้ในฐานะคนมีน้ำใจคนในละแวกนั้นยังจำเขาได้ว่าเป็นชายที่พูดถึงตัวเองว่าเกี่ยวข้องกับงานทันตกรรมและดูเหมือนเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอแต่ในเวลาที่รถเข็นถูกตรวจสอบคุณจุนไม่อยู่แล้วเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2009 นั่นหมายความว่าตอนที่เรื่องของรถเข็นเริ่มถูกเปิดขึ้นเจ้าของที่ถูกเชื่อมโยงกับรถเข็นคันนี้ไม่มีชีวิตอยู่ให้สอบถามอีกต่อไปคำถามจึงเกิดขึ้นทันทีถ้ารถเข็นเป็นของเขาทำไมเขาไม่เคยกลับมาเอาไปตั้งแต่ก่อนเสียชีวิตและหลังจากเขาเสียชีวิตแล้วทำไมไม่มีใครในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดมาเอารถเข็นคันนี้ออกไปเลยในที่สุดคุณคิมตัดสินใจเปิดผ้าใบสีดำที่คลุมรถเข็นอยู่ข้างในนั้นเขาพบปล่องเก็บความเย็นใบใหญ่ในตอนแรกเขาคิดว่ามันคงเป็นของเก่าธรรมดาแต่เมื่อพยายามยกออกมาเขากลับพบว่ามันหนักมากหนักเกินกว่าที่เขาคาดไว้เมื่อเปิดปล่องเก็บความเย็นข้างในมีวัตถุอีกชั้นหนึ่งเป็นกระเป๋าเดินทางทรงเหลี่ยมถูกพันด้วยพลาสติกสีขาวหลายชั้นร่องรอยผิดปกติที่ออกมาจากภายในทำให้สถานการณ์เริ่มน่ากังวลขึ้นทันทีเมื่อพลาสติกถูกตัดออกและกระเป๋าถูกเปิดคุณคิมพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะอยู่ในรถเข็นคันหนึ่งที่ถูกจอดทิ้งไว้กลางสนามเด็กเล่นมานานหลายปีภายในนั้น
คือร่างของผู้เสียชีวิตตำรวจและเจ้าหน้าที่สืบสวนถูกเรียกมายังที่เกิดเหตุทันทีสภาพของร่างทำให้การระบุตัวตนเป็นเรื่องยากและต้นฉบับระบุว่าผู้ก่อเหตุพยายามทำให้การตรวจสอบลายนิ้วมือยากขึ้นแต่สิ่งนั้นไม่ได้ทำให้คดีหยุดลงเพราะเจ้าหน้าที่ยังสามารถตรวจสอบลายนิ้วมือจากนิ้วที่เหลือได้และภายในเวลา2 วันพวกเขาก็ระบุตัวผู้เสียชีวิตได้เธอคือผู้หญิงชื่อกังคุณกังเป็นหญิงที่เคยแต่งงานแต่ในปี 2005 เธอหย่าร้างจากสามีตามต้นฉบับชีวิตแต่งงานของเธอเต็มไปด้วยความรุนแรงเธอเคยโทรแจ้งตำรวจและอดีตสามีของเธอถูกจับก่อนจะถูกจำคุกเป็นเวลา3 เดือนในช่วงเวลานั้นคุณกังได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจเพื่อแยกทางจากสามีหลังจากหย่าเธอขายบ้านและจากนั้นก็หายตัวไปไม่พบว่าเธอติดต่อใครไม่พบการใช้บัญชีธนาคารและไม่มีใครตามหาเธออย่างจริงจังต้นฉบับให้ภาพของคุณกังว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โดดเดี่ยวมีภาวะเปราะบางและไม่มีเครือข่ายครอบครัวหรือสังคมที่เข้มแข็งพอจะปกป้องเธอสำหรับเจ้าหน้าที่คำถามสำคัญคือหลังจากคุณกังหายไปเธอไปอยู่ที่ไหนและในช่วงเวลาหลายปีนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเธอเมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนย้อนหลังพวกเขาพบว่าในช่วงที่คุณกังหายไปมีชายคนหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเธอชายคนนั้นคือคุณจุนเจ้าของรถเข็นที่ถูกจอดทิ้งไว้ในสนามเด็กเล่นตามต้นฉบับคุณจุนเคยพูดกับภรรยาของเขาว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีภาวะทางจิตใจไม่มั่นคงถูกสามีทำร้ายและกำลังลำบากมากเขาขอพาเธอมาอยู่ที่บ้านชั่วคราวโดยบอกว่าอย่างน้อยเธอก็อาจช่วยงานเล็กๆน้อยๆได้ภรรยาของคุณจุนเห็นด้วยเพราะรู้สึกสงสารคุณกังจึงมาอยู่ในบ้านของคุณจุนและภรรยาเป็นเวลา43 วันแต่ในช่วง43 วันนั้นภรรยาของคุณจุนพบว่าคุณจุนมีพฤติกรรมใกล้ชิดกับคุณกังหลังจากนั้นคุณกังถูกให้ออกจากบ้านแต่เธอไม่ได้หายไปไกลคุณจุนพาคุณกังไปซ่อนไว้ในบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านของภรรยาและยังอยู่ไม่ไกลจากสนามเด็กเล่นที่รถเข็นคันนั้นถูกจอดไว้ในเวลาต่อมาตอนกลางวันคุณจุนอยู่กับภรรยาตอนกลางคืนเขาบอกว่าออกไปทำงานกะกลางคืนเขาไปยังบ้านที่คุณกังอยู่จากตรงนี้ภาพของชายผู้ใจดีในสายตาสังคมเริ่มเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจนถึงปลายปี 2005 คุณกังยังมีชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นแต่เมื่อเข้าสู่ปี 2006 คุณกังไม่ปรากฏตัวอีกและบ้านที่เธอเคยอยู่ก็หายไปจากเรื่องราวหลังจากนั้นคุณจุนก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านภรรยาทั้งกลางวันและกลางคืนไม่มีใครรู้ว่าในช่วงรอยต่อระหว่างปลายปี 2005 กับปี 2006 เกิดอะไรขึ้นแน่ชัดหลายปีต่อมาร่างของคุณกังถูกพบอยู่ในรถเข็นที่อยู่ในสนามเด็กเล่นนานพอให้คนลืมว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของใครเมื่อเจ้าหน้าที่สอบถามภรรยาของคุณจุนเธอยังมีชีวิตอยู่เธอให้ข้อมูลว่ารถเข็นคันนี้สามีของเธอใช้ตอนแจกอาหารให้ผู้พิการหรือใช้เวลาเดินทางใกล้ๆกับกลุ่มผู้พิการเธอยังบอกว่าเมื่อปีก่อนเธอเคยเปิดดูในกล่องเก็บความเย็นและไม่พบอะไรอยู่ข้างในภรรยาของคุณจุนมีความพิการที่ขาข้างหนึ่งจึงไม่สามารถเข็นรถเข็นได้เองและรถเข็นก็ถูกปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นข้อมูลนี้ไม่ได้ตอบทุกคำถามแต่มันทำให้เห็นอีกด้านหนึ่งของคดีมีคนมากกว่า1 คนที่อยู่ใกล้รถเข็นมีคนมากกว่า1 คนที่เคยเห็นมันแต่ไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่อยู่ภายในคืออะไรหรือถ้ามีใครรู้คนคนนั้นก็ไม่ได้อยู่ให้ตอบคำถามอีกแล้วสิ่งที่ทำให้คดีนี้สะเทือนใจมากขึ้นคือประวัติของคุณจุนในสายตาคนทั่วไปเขาเคยเป็นคนใจบุญช่วยเหลือผู้พิการพาไปพบแพทย์แจกอาหารและปรากฏตัวในสื่อเมื่อย้อนดูประวัติของเขาเคยมีคดีรุนแรงมาก่อนเรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับหญิงที่แต่งงานแล้วคนหนึ่งซึ่งเขามีความสัมพันธ์ด้วยเมื่อต้นฉบับเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตระบุว่าเขาหลอกให้หญิงคนนั้นมาพบให้เธอดื่มสิ่งที่อ้างว่าเป็นยาสมุนไพรแต่ภายในมีสารอันตรายจากปุ๋ยหลังจากนั้นเขาก่อเหตุรุนแรงต่อเธอจนกลายเป็นคดีที่ทำให้เขาได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต
แต่ภายหลังเขาได้ออกจากเรือนจำเขาสร้างภาพของคนที่กลับตัวแต่งงานกับผู้หญิงพิการและหลังออกมาก็เริ่มทำกิจกรรมช่วยเหลือผู้พิการจนได้รับความไว้วางใจจากสังคมเขายังบอกคนอื่นว่าตัวเองเกี่ยวข้องกับงานทันตกรรมเขาไม่ใช่ทันตแพทย์จริงๆแต่เป็นคนที่ศึกษาเรื่องการปลูกฟันและซื้ออุปกรณ์มาไว้ที่บ้านเรื่องเหล่านี้ทำให้คดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงคดีการพบร่างผู้เสียชีวิตแต่มันกลายเป็นคดีที่ตั้งคำถามกับสังคมว่าเรารู้จักใครคนหนึ่งจริงแค่ไหนจากภาพที่เขาแสดงต่อสาธารณะและผู้เปราะบางจะปลอดภัยได้อย่างไรเมื่อคนที่สังคมมองว่าเป็นผู้ช่วยเหลืออาจเป็นคนที่ควรถูกตั้งคำถามมากที่สุดรถเข็นคันนั้นอยู่ในสนามเด็กเล่นมานานอยู่ต่อหน้าคนในชุมชนอยู่ในภาพแผนที่อยู่ในสายตาของผู้คนแต่ไม่มีใครเปิดดูไม่ใช่เพราะทุกคนใจร้ายไม่ใช่เพราะทุกคนไม่สนใจชีวิตคนอื่นเสมอไปบางครั้งมันเกิดจากความเคยชินเมื่อเราเห็นอะไรซ้ำๆเราก็เริ่มเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกติเมื่อมีของบางอย่างถูกทิ้งไว้นานพอมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่แทนที่จะเป็นคำถามแต่สำหรับคุณกังรถเข็นคันนั้นไม่ใช่ของเก่าในสนามเด็กเล่นมันคือจุดสุดท้ายที่ทำให้โลกได้รู้ว่าเธอไม่ได้แค่หายไปเธอมีตัวตนเธอเคยมีชีวิตเธอเคยพยายามหลบหนีจากความรุนแรงและเธอควรถูกตามหาตั้งแต่วันที่เธอหายไปคดีนี้ทิ้งคำถามไว้หลายข้อทำไมรถเข็นที่ถูกทิ้งไว้กลางพื้นที่สาธารณะถึงไม่มีใครตรวจสอบจริงจังนานหลายปีทำไมผู้หญิงคนหนึ่งหายไปโดยไม่มีระบบหรือคนรอบข้างสังเกตเห็นมากพอและทำไมคนที่มีภาพลักษณ์เป็นผู้ช่วยเหลือผู้เปราะบางจึงสามารถเข้าใกล้คนที่อ่อนแอที่สุดในสังคมได้โดยแทบไม่มีใครตั้งคำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบง่ายๆแต่สิ่งหนึ่งที่คดีนี้ย้ำให้เห็นชัดคือผู้เปราะบางต้องไม่ถูกทิ้งไว้ลำพังและภาพลักษณ์ที่ดูดีไม่ควรเป็นเกราะกำบังให้ใครหลุดพ้นจากการตรวจสอบสำหรับยูนาสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในคดีนี้คือความเงียบของสนามเด็กเล่นความเงียบของรถเข็นความเงียบของชุมชนที่ค่อยๆชินกับสิ่งผิดปกติและความเงียบของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายไปนานหลายปีโดยแทบไม่มีใครเรียกชื่อเธอคุณกังไม่ควรถูกจดจำเพียงในฐานะร่างที่ถูกพบในรถเข็นเธอควรถูกจดจำในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยพยายามหนีจากชีวิตที่เจ็บปวดและสมควรได้รับความช่วยเหลือก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปคดีนี้อาจเกิดขึ้นในเกาหลีใต้แต่คำถามของมันใกล้ตัวกว่าที่คิดเพราะในทุกสังคมอาจมีใครบางคนกำลังหายไปอย่างเงียบๆและอาจมีสิ่งผิดปกติบางอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันแต่ไม่เคยหยุดมองมันจริงๆถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง K-Crime Thai Journal ไว้นะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคดีใหม่ๆที่ยูนาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ